ครับพี่น้องมาดีแล้วครับไล่ไปสิครับนี่แล้วก็ออกไปสันครับออกไปสันครับไปสันเอาที่เริ่มจากดอกนี้เนาะครับพี่น้องสีเบิ้งครับนี่ครับไปยังสีครับไปยังสีครับแล้วก็ไปยังสีครับดอกซุ่มก็มีด้วยครับนี่ก็ไปยังสีครับเอาที่เริ่มจากนี้เนาะครับพี่น้องสุดยอดเลยเมื่อกี้นะครับดอกแม่มันนี่ตูมเลยครับกลับมาจากสีครับมาจากสีกลับมาจากสีแล้วก็มาจากสีครับสุดยอดเลยครับเอาที่เริ่มจากนี้เนาะครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับก่อนอื่นกะต้องขอบคุณพ่อพี่น้องที่เข้ามารับชมเจ้าหน้าที่เก็บเห็ดครับขอบคุณครับแต่ความอุปการะเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดียวช่องนี้วันนี้เป็นเสาร์ของวันที่11 เดือนธันวาคมพ.ศ. 2565ครับวันนี้เข้ามาไม้ใหม่ครับมานี่จนเขาเคยมาจักเถื่อครับพ่อแม่พี่น้องคือทางฝั่งวัดพระลานใหญ่ครับของทางบ้านแค่นทองนี่ครับบรุษกันเบิ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องว่ามองที่จอยน้ำทองบ่เคยมานี่สิเก็บเพชรยังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งแน่แต่เสียมันบ่ครับเชิญติดตามรับชมครับพ่อพี่น้องดอกแรกแขกมันครับสุดยอดนะครับเพชรแดงกอครับงามขนาดเลยครับแดงแจ๊เลยครับทั้งหนาก็มีอีกด้วยครับดอกนึงครับนี่ดอกตุ้มครับสุดยอดเลยครับพ่อพี่น้องรุ่นครับสิมาทำไรครับเป็นยังไม่เคยมาจักเถื่อเนี่ยครับปลาเห็ดกับบุ้งด้วยครับพี่น้องโอ้ยครับสุดยอดเลยครับพี่น้องปลาพี่น้องพอเห็ดเพิงขอดงครับไปยังสีครับไปสีครับตกไปทั้งลมไหลต้องหอดผมครับเห็นบ่ครับถ้าที่เหลือเอาตัวมันไปประกอบอาหารไหนเนาะครับเบิ่งดอกนี้ก่อนครับถึงมันนะครับสีใดบ่ได้อยู่ครับเอ้ยเสียดายแห้งครับสุ่มมันโหลยนี่ครับดอกงามขนาดเลยครับแข็งกระทัดอยู่นี่จะดอกใหญ่ครับมันเป็นยังครับสุดยอดเลยครับผมเคยมาจากเทือครับเพื่อนพี่น้องครั้งนี้บุ้งฮอดโซนปลาสำครับตุ่นมันนะครับ3 ดอกนี่สิได้บ่เอาดอกนี้ก้อนมั้งครับเป็นจะได้อยู่ครับเฮ็ดเพิ่งเขาดงครับตัวนี้บ่ได้ครับโรยตัวนี้ก็บ่ได้กันครับโรยโอ้เสียดายแห้งครับหลุนต่อครับเฮ็ดเพิ่งเขาดงครับดอกน้อยมั้งครับเห็ดหลังเขียวครับสุดยอดเลยครับดอกงามขนาดเลยแข็งกระตัดจงข้างหน้าก็มีครับอีกดอกนึงดอกนึงสุดยอดครับงามขนาดเลยเห็ดเปิ่นกับเห็ดหลังเขียวอยู่น้ำกันครับพี่น้องเห็ดเปิ่นเขาครับกับเห็ดหลังเขียวแต่แถวนี้ครับมันมาถือช่วงเห็ดเกิดมาใหม่ก็ที่ขาดแข่งครับพี่น้องป้าเห็ดจะเห็ดครับแถวนี้ต่อครับเห็ดครับเห็ดหลังเขียวครับตอนนี้ด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่ทันด้วยครับไปแกงปิ่งปนเดี๋ยวเบิดเลยครับเห็ดหลังเขียวดอกมันปีแข็งครับเห็ดหลังเขียวครับดุนครับพี่น้องว่าสิมันกันไหมครับมันมองบ่เคยมาจ้าเกลือหอยครับเห็ดหลังเขียวครับจุดนี้เขาพอที่เห็ดหลังเขียวครับดุนครับพี่น้องว่าสิมันกันไหมครับมัน
ปล่อยครับสุดยอดเลยครับพี่น้องสุดยอดเลยครับตรงนี้งามยังครับดอกงามยัง2 ดอกครับสุดยอดเลยครับเห็ดหลังเขียวด่วนๆเลยครับตุ่นมันนะครับไม้ที่ทำไม่เคยมาสิได้พอเต็มตาบ่ครับมันไปแล้วครับสุดยอดเลยครับดอกแข็งกระทัดอยู่ครับครับโอ้ยพี่น้องห้วยลำธารแถวๆนี่ก็ยังมีน้ำไหลอยู่เลยครับน้ำไหลดีอยู่ครับแต่กับว่ามั่นใจว่ามันสีไหลตลอดปีบ่ครับเพราะเจ้าหน้าที่ไม่เคยมาจ้าเถื่อครับพี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องมาพ่อน้องเพิ่นมาหาเห็ดด้วยกันครับแต่ก็ไม่เคยมาที่นี่จ้าเถื่อครับที่นี่เห็ดน้องเพิ่นพาเลาะหาแล้วครับอันนี้หยาดลงปลาครับปลามันกว้างแห้งครับแถวๆนี้เบิ่งกระเฮ็ดในกระตาเพิ่นเบิ่งปาดผุ่งนี่ครับพี่น้องเพิ่นได้เฮ็ดเลี้ยงกอหนาครับจอยทองยังบ่ทันได้พ่อดอกอยู่ครับต้นต่อไปครับพี่น้องต้นสุดยอดเลยครับเห็ดหลังเขียวครับปล่อยแล้วครับสุดยอดเลยครับสวัสดีครับพี่น้องมาพ่อน้องเพิ่นพ่อเพิ่นเด็บผ้าเลาะปลาน้ำแน่ครับพอจอยทองเคยมาจากเถื่อส่วนนี่ครับของหันกับวันๆอยู่ดอกครับอย่าหลงปลาเพราะปลามันกว้างปล่อยแล้วครับดอกงามขนาดนี้ครับพี่น้องเห็ดหลังเขียวไงครับถูกครับสุดยอดเลยครับดอกตุ้มครับปล่อยแล้วครับไม่ใช่เดินจะดอกไก่มาก่อนนะครับพี่น้องเห็ดหาดครับสุดยอดเลยดอกแห้งครับพี่น้องเห็ดแดงกอหนาครับจะได้จะมาอยู่ดอกเดียวทนๆครับดอกนึงครับเอาหยาครับโอ้ดอกไงขนาดเลยครับพี่น้องมังเอาบ่เนาะก็อยู่ดอกเดียวทนๆกันสิเนาะสุดยอดเลยครับนะปีนปนครับเสียดายมันครับดอกมันหนาหลังเขียวครับเก็บเป็นกอหนาครับหอมมันเลยได้ครับพี่น้องสุดยอดเลยกำลังพอดีแกงนะครับท่านปล่อยแล้วครับสุดยอดเลยครับพี่น้องโพดแห้งขนาดเลยครับเก็บเห็ดไม่เคยพอครับปนิจ้าเถื่อครับสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับพี่น้องออกดากเลยเนี่ยมือนี่ตัวพอไทยสุดยอดเลยครับพี่น้องครับพี่น้องมาดีแล้วครับไล่ไปสิครับนี่แล้วก็ออกไปสั่นครับออกไปสั่นครับไปสั่นเอาที่เริ่มจากดอกนี้เนาะครับสุดยอดเลยครับแดดฟองเนี่ยครับพี่น้องสุดยอดเลยครับหนองเป็นเก็บเต็มตาเลยไปจักครับโชคดีครับพี่น้องมาพ่อหนองเพิ่นอยู่ในป่าพ่อเพิ่นได้พาเข้ามาโอ้ดอกงามขนาดแล้วครับพี่น้องสุดยอดเลยสุดยอดเลยครับพี่น้องดูครับพ่อสิเต็มตาบ่ครับมันพี่น้องสีเบิ้งครับนี่ครับไปยังสีครับไปยังสีครับแล้วก็ไปยังสีครับดอกซูมก็มีด้วยครับนี่ก็ไปยังสีครับ
เขาที่เริ่มจากนี้เนาะครับเพื่อนๆสุดยอดเลยครับไม่เคยพอปันจ้าเกลือครับเพื่อนๆน้องสุดยอดเลยครับชุดนี้คือสุดยอดจริงครับที่เห็ดแดงหนาล้วนๆเลยครับกีมันเหยียบเป็นมูลเว้ยสุดยอดเลยครับเดี๋ยวครับน้ำขนาดเลยครับสุดยอดแล้วครับพี่น้อง กีได้กันยิงกันทุกคนก็ผลลัพธ์กว่าใดจากเขามันบอกอันนี้นะไปเจอตัวแค่เดียวลูกนี่สังเกตบ้างแล้วถ้าเขาด่านี่ลูกสิบ่เกี่ยวได้แห้งเขาตัวเห็ดทั้งเลยนะครับสุดยอดเลยครับถอยแล้วครับเป็นเห็ดองค์นกครับเห็ดองค์นกไงครับดอกจงงามครับสุดยอดเลยครับเดี๋ยวที่แต่ดินเป็นอย่างแห่งแน่ครับเพื่อนพี่น้องที่นั่นรุ่นต่อไปครับลักษณะของเห็ดแดงกอครับเพื่อนพี่น้องหลังแตกวัดเลยครับนะจะได้ได้ล้างแตกของไหนวะผมยังผ่านแสน4 ดอกสุดยอดเลยครับถอยแล้วครับเพื่อนหลังแตกแล้วครับเพื่อนพี่น้องดอกงามขนาดเลยครับรุ่นต่อไปครับดงนกครับเฮ้ยครับเฮ็ดองนกครับตัวนี้ดอกนุ่มกระมูครับต้นมันจะมันเรื่อยๆครับพอเฮ็ดแดงก้อนหน่อยครับนี่บางเก็บน้ำหอยเดินหาครับพ่อพี่น้องบรรยากาศสุดยอดเลยครับเฮ็ดองนกครับสุดยอดเลยครับดอกงามๆครับแข็งกระทอดอยู่ครับดูหิมฟังอ่างเก็บน้ำต้นพัดว่าเย็นดีขนาดเลยครับพ่อพี่น้องขนาดนี้อีกครับเคยมาจักเกือครับพ่อพี่น้องใช่ในเราพ่อหนองคนดูตาพ่อในเพิ่นพาไปครับปล่อยแล้วครับสุดยอดเลยครับเพื่อนพี่น้องจะดอกแข็งๆหนาๆครับเห็ดองนกก็ได้เห็ดองนกครับสุดยอดเลยครับเสียที่จะเกิดทางครับเพื่อนพี่น้องเขามาเอาขี้เก่าเขาครับเอาไปยังครับมันไผ่มันครับปล่อยแล้วครับดอกงามขนาดนี้ครับครับมีทั้งดอกบานทั้งดอกตุ่มเลยครับเห็ดดอกนกนี่ดอกงามครับสุดยอดเลยครับรสชาติหวานหอมเลยครับแกงก็ได้ดอกมันแข็งหนาดีครับต้นต่อไปอีกครับว่านที่พ่ออีกบ่เห็ดดอกนกครับดอกงามครับพี่น้องต้นมือมั้งครับที่พ่อบ่สวยครับยอดแล้วครับดอกใหญ่ดีครับเห็ดตะปุอยู่ครับดอกเมืองจีนะครับดอกงามเลยนี่ตูมเลยครับกลับมาจากสีครับมาจากสีกลับมาจากสีแล้วก็มาจากสีครับสุดยอดเลยครับเขาจะเริ่มจากนี้เนาะครับสุดยอดเลยครับพี่น้องเด้อไม้เห่ามากเหมือนบุเคยมาจ้าเถื่อครับจนทองจะครับมาอยู่ต้นทองกับบ่เคยได้มาเห็นจักเถื่อครับไม้เห่าสิเต็มตาบ่ครับนี่ลุ้นครับ
จอดเลยครับแกงเพื่อนนกนี่เพื่อนสีแกงแสบด้วยครับพี่น้องดอกแข็งหวานครับสุดยอดเลยครับตาตีนเฮ็ดก็เพื่อความสะอาดและความสวยงามครับพี่น้องแต่อีกอย่างก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยครับจอยน้ำทองเบาให้เพื่อนพี่น้องหนึ่งหูประจำจอยทองคิดว่าถ้าตัดตีนเฮ็ดลงไปนี่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมาอีกครับทำให้ปล่อยเสือลงไปครับเดี๋ยวจุ่มทัดไปครับเป็นกอดอยู่ครับเอ็ดองค์ลูกใหญ่ทำครับขาดครับหักไม่ครับปล่อยแล้วครับเห็ดแดงกอกันเป็นตัวมันเลยครับจอยน้ำทองบุหูปลาเห็ดครับเพื่อนพี่น้องเห็ดแทนเลาะไปเรื่อยๆครับถือว่าไข่ทั้งมาพอนอนกันมันก็ย่างผ้าย่างเลาะไปเรื่อยๆให้กันนะครับแต่ตอนนี้เมื่อท่านพ่อหนากันมาโดนเติบครับเสียไปทางไหนบุญนี่ตัวเห็ดแข็งดำครับนี่คือดอกเดียวทั้งทนครับดอกงามขนาดเลยครับไปต่อครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็หาเห็ดไปไก่แล้วครับอีกอย่างก็จอยดันทองก็บ่เคยมาเส้นนี้จักเทื่อครับพ่อแม่พี่น้องลงป่ากับเขาก็เทื่อนึงแหละครับสร้างที่หากันพอครับมาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนะครับมื้อนี้ว่าเฮาได้ทำใดครับถือว่าหมานอยู่ดอกครับมื้อนี้เพราะว่าหม่องที่เฮาบ่เคยมาจักเทื่อครับก็ซ้ำเต็มตาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่ก็ได้หมานอยู่ดอกครับมื้ออื่นเฮาจังค่อยหาแก่มือใหม่ครับหรือว่าสิได้ซ้ำเก่าน้อยกว่าเก่าก็บ่ฮู้ครับติดตามเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องมักน้ำบ่ครับจอยต้องเก็บเบ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจอยดันทองจนจบครับกันมากระซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจอยดันทองนำให้ด้วยครับหวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดียวช่องนี้สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงขอบัตรทุกความเจริญถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไปปรารถนาชนะก็ขอให้ได้สมมุ่งมาตรปรารถนาทำด้วยกันทั่วหน้าอโดขยาปรามาลาผ้าความไม่มีรูปลาบอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับกราบสวัสดีครับ